สวัสดีครับน็อตโปรไดนะครับวันนี้พบกับเบนซ์ CLS W218 ครับผมวันนี้ลูกค้าเอารถเข้ามาอัปเกรดเบรกใหม่นะครับเนื่องจากรถเริ่มมีอายุมากเบรกเริ่มเอาไม่อยู่และขับไม่มั่นใจนะครับคันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นคาลิปเปอร์ AMG แท้นะครับทำสีทองก็ใช้จานเพิร์ฟแบบ2ชิ้นขนาด380มิลสเต็ปอัปเกรดแบบนี้ด้วยจานที่ใหญ่ขึ้นคาลิปเปอร์ที่ใหญ่ขึ้นทำให้ระยะการหยุดจะทำได้ดีกว่าเดิมมากพอสมควรเลยครับสเต็ปอัปเกรดเบรกแบบนี้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่แสนนิดๆเท่านั้นลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อที่ร้านโปรไดได้ทุกช่องทางเลยนะครับขอบคุณครับ